วัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กมินิค่ะ เป็นสูตรเค้กมินิที่ใส่ถ้วยแคปซูลขนาด 3 ออน คลิปนี้จะมีการบอกทั้งวิธีการทำเค้กซิฟฟ่อนวานิลา และตัวซอสบลูเบอรี่โฮมเมดรสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดี และเนื้อซิฟฟ่อนนุ่มละมุน เค้กซิฟฟ่อนโฮมเมดไร้สารเสริม เราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากการทำตัวเนื้อเค้กค่ะ เราก็จะทำส่วนผสมของไข่แดงก่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดง ตามด้วยนมสดและน้ำมัน ใช้เป็นนมสดรสจืด ส่วนน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนราก็ได้ ใส่กลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปในที่ร่อน จากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดง ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนหมดผงแป้ง เสร็จแล้วก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็ไปตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาทาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่3ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที เมื่อใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ให้เราตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้ม จากนั้นตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ 30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศ ตักไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยแจ็คตักแบ่งมา 3 ครั้ง แต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือ จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าใช้ไม้พายตามที่เราถนัดเลยค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือและควรทำด้วยความรวดเร็ว หากคนผสมนานอาจทำให้ส่วนผสมฝ่อและทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้ทำเสร็จแล้วก็ควรเทใส่ถาดแล้วก็นำเข้าอบทันทีวันนี้จะใช้เป็นถาด 10x10 สูง 1.5 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดวางด้วยกระดาษรองอบแล้วก็เทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเกลี่ยส่วนผสมให้เข้ากันจนเรียบเสมอกันจากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบทันที อบด้วยอุณหภูมิ 160 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาที สุกแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็น ต่อไปเรามาทำซอสบลูเบอรี่กันค่ะจะใส่เป็นบลูเบอรี่แช่แข็ง ใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็นำไปตั้งไฟอ่อนแจ็คเปิดไฟอ่อนเพื่อให้บลูเบอรี่ละลาย จากนั้นเราก็จะต้มต่อจนกระทั่งน้ำเดือด ต้มจนเดือดแล้วเราก็นำบลูเบอรี่มาแยกน้ำและเนื้อออกจากกัน โดยเทผ่านกระชอนแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำ ต่อไปเราจะมาผสมแป้งข้าวโพดแล้วก็น้ำเปล่า ใส่แป้งข้าวโพดลงไปในน้ำเปล่าคนจนกระทั่งแป้งข้าวโพดละลายนำน้ำบลูเบอรี่ที่เราแยกไว้ไปตั้งไฟอ่อนใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเทน้ำที่ผสมแป้งข้าวโพดไว้ลงไปเปิดไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มมีความร้อนและข้นขึ้นจากนั้นให้เราใส่เนื้อบลูเบอรี่ลงไปแล้วก็ต้มต่อใส่น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนลงไปแล้วต้มต่อจนกระทั่งส่วนผสมเดือดจากนั้นปิดเตายกลงจากเตาแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นได้เลยถ้ายังไม่ใช้ก็แพ็คใส่กล่องเก็บใส่ตู้เย็นค่ะเค้กที่อบไว้เมื่อมีความเย็นแล้วเราก็จะมานำออกจากถาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นโดยตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วก็ตัดแต่ละชิ้นเป็นขนาดประมาณ 4.5 เซนถาดนี้ก็จะได้25ชิ้นพอดีนำไปใส่ในถ้วย3 ออนก็ได้ขนาดพอดีค่ะเนื้อเค้กสูตรนี้มีความนุ่มฟูแล้วก็เบารสชาติหวานกำลังดี
ตักแบ่งเค้กเสร็จแล้วก็นำไปบรรจุใส่ถ้วย ใช้เป็นถ้วยทรงแคปซูลขนาด 3 ออนซ์น่ารักมากๆค่ะ ตัวถ้วยจะมีลักษณะก้นมนแล้วก็มีฝาทรงโดม ต่อไปเรามาตกแต่งแต่ละถ้วยกันค่ะ บีบวิปปิ้งครีมแต่ละถ้วยจะใช้เบอร์ 2D ค่ะ บีบจนครบแล้วเราก็จะใส่หน้าค่ะ โดยใส่ซอสบลูเบอรี่ที่เราทำไว้ มากน้อยตามต้องการเลยค่ะ ถ้าใครทำขายซอสบลูเบอรี่ที่เรากวนเองก็ช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติมด้วยใบเตย หรือเพื่อนๆจะตกแต่งด้วยอย่างอื่น อย่างเช่นดอกไม้ที่ทานได้ เสร็จแล้วค่ะมินิเค้กของเราน่าทานมากๆเนื้อเค้กก็อร่อยซอสบลูเบอรี่มีรสเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย ใครชอบมินิเค้กน่ารักแบบนี้ลองไปทำกันเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ